มันลดน้อยลงกว่าตอนเราเด็กเราเชื่อว่าถ้าสมมติว่ามากันเยอะแบบนี้มาร่วมกันดูเลยครับผมก็แสดงว่าพาน้องๆเด็กนักเรียนมาทำไมถึงอยากมาร่วมโครงการดีแบบนี้โครงการคนพัน PEA ฟื้นฟูทะเลไทยโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับช่วยฟื้นฟูสัตว์น้ำให้กลับมาเป็นสู่จังหวัดนะครับแล้วก็จะช่วยให้สัตว์น้ำเนี่ยได้มีการชุดละ10 คนนะครับชุดละ10 ท่านนะครับเพราะเราลงเรืออย่างน้อย10 คนต่อหนึ่งเหลือ10 ลำนั้นเราลำละไม่เกิน15 ท่านนะครับในที่นี้เรานะครับว่าเขารับได้กี่ท่านนะครับทีนี้ลำสุดท้ายก็คือเป็นลำของเรือของทีมงานที่จะไปก่อนนำโดยท่านผอ.ยุพาและก็ทีมงานที่ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็คือทีมงานจากท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์ชายฝั่งอังท่านผู้บริหารของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและเพื่อนพนักงานรวมทั้งน้องๆจากโรงเรียนกันตังพิทยากรและเพื่อนชาวบ้านเขตหมู่เขตบ้านเลสีบ้านเลสีบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันพบกันนายกประภาติหน้าเพื่อจะรับเวลาของหลวงประมงเรียบร้อยแล้วนะครับโดยผ่านทางช่อง5นะครับครับเรียบร้อยนะครับวันนี้หวานเข้าห้องน้ำอยู่เอาชุดแรกเจอเลยครับเดี๋ยวน้องปลาหมึกไงไม่ใช่ปลาหมึกอะไรปลากระเบนเดียวกันคนหนึ่งโดนในน้ำเปล่าหัวเด็กXL XXL XXL โอเคโอ้ยสวยอ่ะกว่า1 คนไปไป1 คนอ๋อเป็นตั้งใจนี่เขาบอกจะเพื่อนนางมันเพื่อไปแล้วเนี่ยดึงแล้วบีเพื่อนดึงเอ้แบมอย่าบังถูกแค่คนนึงมันต้องโอ้ยไม่ได้เล็บได้เรามีแล้วก็เต้าเลยที่3เข้ามานะครับครับไม่ละลายอ่ะแต่เดี๋ยว2 คนเดี๋ยวครับ2 คนนี่
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ